บ่ายวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.7 ถึง 7.9 แมกนิจูดขึ้นในประเทศเมียนมา เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่พรากชีวิตผู้คนนับพัน แต่ยังส่งคลื่นความสั่นสะเทือนข้ามพรมแดนไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรมายังประเทศไทย ประชาชนใน 63 จังหวัดรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน และมีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายทางกายภาพรวม 18 จังหวัดท่ามกลางความสูญเสียแผ่นดินไหวครั้งนี้ได้สร้างการค้นพบใหม่ที่สั่นสะเทือนวงการธรณีวิทยาของโลกโดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพวินาทีเปลือกโลกเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเหนือคลื่นเฉือนในเส้นทางโค้งได้เป็นครั้งแรกเมื่อข้อมูลนี้ถูกนำมาผสานกับการค้นพบสัญญาณเตือนล่วงหน้าจากดาวเทียมในอวกาศวิกฤตการณ์นี้จึงกลายเป็นข้อมูลสำคัญที่จะนำพามนุษยชาติไปสู่การพัฒนาระบบรับมือแผ่นดินไหวที่เราอาจคาดเดาและรับมือได้ในอนาคตโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา 12:50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นโดยมีศูนย์กลางอยู่ใกล้กับเมืองมันดาเลย์เมืองใหญ่อันดับ 2 ของเมียนมาศูนย์กลางแผ่นดินไหวตั้งอยู่บนรอยเลื่อนสกายซึ่งมีความยาวถึง 1,400 กิโลเมตรรอยเลื่อนนี้เป็นพรมแดนที่แผ่นเปลือกโลกพม่าและแผ่นซุนดาเคลื่อนตัวเสียดสีกันโดยลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวเป็นแบบสไตล์สลิปหรือรอยเลื่อนตามแนวระดับที่มวลแผ่นดิน2ฝั่งเคลื่อนตัวสวนทางกันในแนวนอนคล้ายกับการฉีกกระดาษความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดจากพฤติกรรมที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าซูเปอร์เชียร์ซึ่งเป็นการฉีกขาดของรอยเลื่อนด้วยความเร็วที่สูงกว่าความเร็วของคลื่นเฉือนในชั้นหินปรากฏการณ์ซูเปอร์เชียร์นี้พบได้ยากมากโดยมักจะเกิดขึ้นกับรอยเลื่อนที่มีความยาวและมีลักษณะทางกายภาพเป็นเส้นตรงอย่างสมบูรณ์แบบเท่านั้นภาพถ่ายจากดาวเทียมและแบบจำลองรอยเลื่อนยืนยันว่าผิวดินเกิดการฉีกขาดเป็นทางยาวกว่า500กิโลเมตรตั้งแต่เมืองซิงกูในภูมิภาคมันดาเลย์ทอดยาวลงไปถึงเมืองเจาะตะกะในภูมิภาคพะโคในบางจุดของรอยเลื่อนมีการเคลื่อนตัวออกจากกันกว้างถึง 5-7 เมตรกระบวนการฉีกขาดทั้งหมดใช้เวลาเพียง85วินาทีโดยพลังงานรุนแรงที่สุดถูกปลดปล่อยออกมาในช่วง20วินาทีแรกหลังจากการเริ่มต้นการแตกหักก่อนหน้านี้นักแผ่นดินไหววิทยาต้องพึ่งพาข้อมูลจากสถานีวัดคลื่นไหวสะเทือนที่อยู่ห่างไกลจากจุดเกิดเหตุเพื่อนำมาอนุมานพฤติกรรมของรอยเลื่อนซึ่งถือเป็นหลักฐานทางอ้อมแต่ในเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ห่างจากรอยเลื่อนเพียง20เมตรสามารถบันทึกภาพการเคลื่อนตัวของแผ่นดินได้อย่างชัดเจนถือเป็นครั้งแรกของโลกที่นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาการเคลื่อนที่ของรอยเลื่อนได้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นได้นำภาพวิดีโอดังกล่าวมาวิเคราะห์แบบเฟรมต่อเฟรมด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Pixel Cross Correlation พบว่าพื้นดินเกิดการเลื่อนตัวออกด้านข้างในระยะ 2.5 เมตรโดยใช้เวลาเพียง 1.3 วินาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่ารอยเลื่อนทำความเร็วสูงสุดถึง 3.2 เมตรต่อวินาทีซึ่งระยะเวลาการเคลื่อนที่อันสั้นกระชับนี้เป็นเครื่องยืนยันพฤติกรรมที่เรียกว่า Pulse Light Rupture ได้อย่างสมบูรณ์แบบสิ่งที่กล้องวงจรปิดเปิดเผยคือความจริงที่ทำลายความเชื่อดั้งเดิมเมื่อวัตถุในภาพไม่ได้เคลื่อนที่ไปในเส้นตรงเพียงอย่างเดียวแต่กลับมีเส้นทางที่โค้งงอซึ่งตรงกับหลักฐานทางธรณีวิทยาที่เคยพบเป็นรอยขูดขีดบนหินปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Curve Fault Slip หรือการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนแบบโค้งซึ่งเกิดจากความเค้นเชิงพลวัตเมื่อพลังงานการฉีกขาดของแผ่นดินเดินทางมาถึงผิวดินซึ่งมีความต้านทานต่ำกว่าใต้ดินแรงมหาศาลนี้จะไปผลักให้แผ่นดินหลุดออกจากแนวเดิมทำให้แทนที่แผ่นดินจะเลื่อนไปในแนวนอนอย่างเดียวกลับมีจังหวะที่แผ่นดินมุดตัวลงในแนวดิ่งชั่วครู่แทรกร่วมด้วยก่อนที่รอยเลื่อนจะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในเส้นทางปกตินอกจากนี้แม้การเคลื่อนตัวส่วนใหญ่จะเป็นไปในแนวระดับ
แต่กล้องยังจับภาพได้ว่ามีช่วงเวลาสั้นๆที่ผิวดินเกิดการทรุดตัวในแนวดิ่งหรือดิปสลิปแทรกอยู่ด้วยการค้นพบพฤติกรรมที่ซับซ้อนและไม่เป็นเส้นตรงรวมถึงทิศทางที่รอยเลื่อนฉีกขาดมีผลโดยตรงต่อการบิดเบี้ยวของผิวดินจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้นักฟิสิกส์สามารถพัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณและคาดการณ์แรงสั่นสะเทือนในอนาคตได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นผลกระทบจากแผ่นดินไหวซุปเปอร์เชียร์ครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงในอาณาเขตของประเทศเมียนมาคลื่นพลังมหาศาลได้เดินทางข้ามพรมแดนมาไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครลักษณะทางธรณีวิทยาของกรุงเทพที่ตั้งอยู่บนชั้นดินตะกอนทางทะเลที่อ่อนนุ่มได้ทำหน้าที่เป็นตัวขยายสัญญาณคลื่นจนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Long Period Ground Motion หรือคลื่นแผ่นดินไหวคาบยาวซึ่งคลื่นคาบยาวนี้ได้ไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของตึกระฟ้าในเมืองหลวงทำให้เกิดการสั่นพ้องหรือเรโซแนนซ์ผู้คนในกรุงเทพต้องเผชิญกับวินาทีสุดระทึกเมื่อตึกสูงบางแห่งที่มีความสูงถึง60ชั้นเกิดการแกว่งไกวไปมาเป็นระยะทางกว้างถึง 1.6 เมตรและการสั่นสะเทือนกินเวลายาวนานถึง5นาทีความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วเมืองผู้คนพากันวิ่งหนีตายลงมาบนท้องถนนระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้าทุกสายต้องหยุดชะงักและการจราจรเป็นอัมพาตอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสูง33ชั้นในเขตจตุจักรที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างไม่สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนได้และพังถล่มลงมาเหตุการณ์นี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย95รายซึ่งผู้เสียชีวิตหลายรายคือแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาจากความสูญเสียดังกล่าวทางการกรุงเทพมหานครได้สั่งตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารกว่า 11,000 แห่งทั่วเมืองอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่มีความซับซ้อนเนื่องจากเกิดขึ้นท่ามกลางสงครามกลางเมืองวันที่เกิดเหตุคือวันศุกร์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวมุสลิมกำลังประกอบพิธีละหมาดมัสยิดหลาย10แห่งในเมืองมันดาเลย์และสกายพังถล่มลงมาทับผู้คนส่งผลให้ชาวมุสลิมเสียชีวิตไปกว่า700รายวัดและศาสนสถานทางพุทธศาสนากว่า 8,300 แห่งก็ถูกทำลายลงเช่นกันแม้กลุ่มกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลหรือ PDF จะประกาศหยุดยิงเป็นเวลา2สัปดาห์เพื่อเปิดทางให้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่รัฐบาลทหารเมียนมาหรือจุนตากลับยังคงเดินหน้าใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดและโจมตีพื้นที่ของฝ่ายต่อต้านอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งในชั่วโมงที่เกิดแผ่นดินไหวความขัดแย้งทางการเมืองยังถูกแปรเปลี่ยนเป็นอาวุธในการกีดกันความช่วยเหลือกลุ่มสิทธิมนุษยชนและองค์การนิรโทษกรรมสากลเปิดโปงว่ารัฐบาลทหารมีการเลือกปฏิบัติต่อพื้นที่ที่ได้รับความช่วยเหลือทรัพยากรส่วนใหญ่ถูกส่งไปยังเมืองมันดาเลและเนปิดอร์ในขณะที่พื้นที่ซึ่งฝ่ายต่อต้านยึดครองอย่างภูมิภาคสกายและรัฐฉานกลับถูกทอดทิ้งและได้รับความช่วยเหลือน้อยมากในภาวะที่โครงสร้างพื้นฐานล่มสลายไฟฟ้าดับและถนนถูกตัดขาดประชาชนและอาสาสมัครในพื้นที่เหล่านั้นต้องใช้มือเปล่าขุดคุ้ยซากปรักหักพังเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตอย่างสิ้นหวังภาพของศพที่เริ่มเน่าเปื่อยตามท้องถนนและซากอาคารกลายเป็นบาดแผลทางสังคมที่ถูกซ้ำเติมจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเองเห็นได้ชัดว่าการใช้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นเครื่องมือต่อรองในภาวะสงครามถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงท่ามกลางความสูญเสียงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้จุดประกายความหวังใหม่ให้กับการพยากรณ์แผ่นดินไหวในอนาคตข้อมูลจากดาวเทียมสวอร์มขององค์การอวกาศยุโรปซึ่งมีหน้าที่ตรวจวัดสนามแม่เหล็กโลกได้เปิดเผยความผิดปกติก่อนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาครั้งนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลกในวงโคจรที่พาดผ่านบริเวณศูนย์กลางแผ่นดินไหวโดยตรวจพบสัญญาณที่ชัดเจนล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์ถึง10 วันการรบกวนที่เด่นชัดที่สุดปรากฏขึ้นในองค์ประกอบแกน Y ของสนามแม่เหล็กและดาวเทียมสวอร์มอัลฟาวงโคจรที่ 63,682 ได้บินผ่านเข้าใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวในระยะเพียง50 กิโลเมตรเมื่อวันที่ 24 มีนาคมซึ่งเป็นเวลา 4 วันก่อนที่โลกจะฉีกขาดและได้ตรวจพบความผิดปกติของสนามแม่เหล็กที่กินเวลานานถึง 135 วินาทีการค้นพบนี้สนับสนุนทฤษฎี Lithosphere Atmosphere Ionosphere Clumping ซึ่งอธิบายว่าเมื่อเปลือกโลกเกิดการสะสมความเครียดอย่างหนักก่อนแผ่นดินไหวจะเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและฟิสิกส์
เช่นการปล่อยก๊าซเรดอนและการแตกตัวของประจุไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศซึ่งส่งผลกระทบทะลุทะลวงขึ้นไปรบกวนสนามแม่เหล็กและพลาสมาในชั้นไอโอโนสเฟียร์นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าค่าพลังงานหรือแอมพลิจูดของความผิดปกติที่ตรวจพบเกาะกลุ่มอยู่ในช่วงตัวเลข570ถึง577ซึ่งอาจจะกลายเป็นลักษณะสำคัญที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่หากในอนาคตสามารถนำข้อมูลจากดาวเทียมมาผสานเข้ากับแบบจำลองฟิสิกส์รอยเลื่อนที่แม่นยำขึ้นการพยากรณ์แผ่นดินไหวที่แม่นยำมากขึ้นนี้อาจสามารถกอบกู้ชีวิตผู้คนได้ปัจจุบันสถาบันวิจัยทั่วโลกกำลังเร่งพัฒนาปัญญาประดิษฐ์เพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูลความผิดปกติทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้ซึ่งจะช่วยยกระดับความแม่นยำของระบบเตือนภัยล่วงหน้าให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น